วัสดีค่ะบุมมองกับมาดามพีเดี๋ยวนะคะวันนี้เราอยู่กับฟุตบอลซีเรียอิตาลีนะคะคู่นี้เป็นเกมที่น่าสนใจนะคะโตริโน่นะคะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ AS โรม่านะคะเจ้าบ้านโตริโน่นะคะขึ้นชื่อเรื่องเกมรับที่มีวินัยเล่นเป็นระบบนะคะแดนกลางแข็งแรงและไม่เสียประตูง่ายนะคะโดยเฉพาะเวลาเล่นในบ้านที่มักกดดันคู่แข่งได้ดีเลยนะคะฝั่ง AS โรม่านะคะมาในสไตล์ในความรัดกุมเช่นกันแต่มีความหลากหลายในเกมรุกมากกว่าใช้การขึ้นเกมจากด้านข้างการโจมตีลูกตั้งเตะนะคะและความเฉียบคมในพื้นที่สุดท้ายด้วยนะคะเกมนี้รูปเกมน่าจะออกมาสูสีโตริโน่พยายามคุมจังหวะในบ้านขณะที่โรม่าอาศัยประสบการณ์และจังหวะเข้าทำที่แม่นยำจุดชี้ขาดอยู่ที่รายละเอียดเล็กๆนะคะและความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวเป็นอีกหนึ่งเกมนะคะมีโอกาสลุ้นกันจนจบ90 นาทีพี่ๆแฟนบอลไม่ควรพลาดกันเลยนะคะ